ลองหลับตาและจินตนาการถึงแผ่นดินที่กว้างใหญ่ไพศาลไร้ซึ่งขอบเขตของกำแพงเมืองไร้ซึ่งป่าทึบให้หลบซ่อนมีเพียงทุ่งหญ้าสเต็ปสีเขียวอมน้ำตาลที่ทอดยาวไปจรดเส้นขอบฟ้าจรดกับท้องฟ้าสีครามกว้างใหญ่เบื้องบนคือแสงแดดที่แผดเผาในฤดูร้อนและพายุหิมะที่หนาวเหน็บจนกระดูกสั่นสะท้านในฤดูหนาวที่นี่คือที่ราบสูงมองโกเลียดินแดนที่ธรรมชาติไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อผู้ที่อ่อนแอภูมิอากาศแบบทวีปที่รุนแรงทำให้การทำเกษตรกรรมแบบตั้งถิ่นฐานเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้มนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นี่จึงต้องเรียนรู้ที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปตามจังหวะของฤดูกาลพวกเขาคือชนเผ่าเร่ร่อนบนหลังม้าบ้านของพวกเขาไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างที่ก่อร่างจากอิฐหรือหินแต่เป็นกระโจมที่ทำจากหนังสัตว์และสักหลาดที่เรียกว่าเก๋อหรือที่ชาวตะวันตกเรียกว่าเยิร์ตซึ่งสามารถถอดประกอบและเคลื่อนย้ายได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของพวกเขาไม่ใช่ทองคำแต่คือฝูงสัตว์ม้าแกะแพะวัวและอูฐซึ่งมอบทุกสิ่งให้แก่พวกเขาทั้งเนื้อนมเครื่องนุ่งห่มและเชื้อเพลิงจากมูลสัตว์แห้งประวัติศาสตร์บนทุ่งหญ้าแห่งนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่ชาวมองโกหากแต่เป็นวัฏจักรของการก่อเกิดและล่มสลายของสมาพันธ์ชนเผ่าเร่ร่อนหลากหลายกลุ่มย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรเร่ร่อนแห่งแรกที่สร้างความหวาดหวั่นให้แก่แผ่นดินจีนที่อยู่ทางใต้คือจักรวรรดิเสียงหนูความแข็งแกร่งของทหารม้าธนูเสียงหนูทำให้ราชวงศ์ฮั่นของจีนต้องสร้างกำแพงยาวเหยียดเพื่อป้องกันการรุกรานซึ่งต่อมาได้กลายเป็นรากฐานของกำแพงเมืองจีนแม้ว่าเสียงหนูอาจไม่ใช่บรรพบุรุษสายตรงของชาวมองโกในแง่ของสายเลือดทั้งหมดแต่พวกเขาได้วางรากฐานของยุทธวิธีทางทหารแบบชนเผ่าเร่ร่อนและการจัดรูปแบบสมาพันธ์ชนเผ่าซึ่งจะตกทอดมาสู่ชาวมองโกในอีกนับพันปีให้หลังเมื่อเสียวหนูล่มสลายทุ่งหญ้าก็ไม่เคยว่างเว้นจากผู้ปกครองชนเผ่าเซียนเปยก้าวขึ้นมาแทนที่ตามด้วยชาวโรหรานถัดจากนั้นเป็นยุคสมัยของชาวเติร์กที่เรืองอำนาจและชาวอุยกูร์ก่อนที่ชาวชี่ตันจะเข้ามายึดครองและตั้งราชวงศ์เหลียวปกครองพื้นที่ครอบคลุมไปถึงตอนเหนือของจีนดินแดนแห่งนี้จึงเป็นการผสมผสานทางชาติพันธุ์ภาษาและวัฒนธรรมของผู้คนที่อาศัยอยู่บนหลังม้ามาอย่างยาวนานจนกระทั่งก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 12อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่บนทุ่งหญ้าได้ล่มสลายลงหมดสิ้นที่ราบสูงมองโกเลียกลายเป็นดินแดนแห่งความแตกแยกไร้ซึ่งผู้นำสูงสุดทุ่งหญ้าถูกแบ่งออกเป็นก๊กเป็นเหล่าโดยมีชนเผ่าใหญ่ๆ5 กลุ่มที่ทรงอำนาจและขับเคี่ยวกันอย่างเอาเป็นเอาตายได้แก่ชาวเคอเรตชนเผ่าผู้มั่งคั่งและทรงอำนาจอาศัยอยู่ทางตอนกลางเป็นกลุ่มที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาคริสต์นิกายเนสตอเรียนชาวไนมันอาศัยอยู่ทางตะวันตกสุดแถบเทือกเขาอัลไตมีความเจริญทางวัฒนธรรมและมีตัวอักษรใช้ชาวเมอร์กิตชนเผ่าที่ดุร้ายและเชี่ยวชาญการรบในพื้นที่ป่าทางตอนเหนือชาวตาปาศัตรูตัวฉกาจที่ได้รับการสนับสนุนจากราชวงศ์จินของจีนให้ออกปราบปรามเผ่าอื่นๆอาศัยอยู่ทางตะวันออกชาวมองโกในยุคนี้มองโกเป็นเพียงชื่อสมาพันธ์ชนเผ่าเล็กๆที่อาศัยอยู่แถบแม่น้ำโอนอนและเคอร์เลนพวกเขาเคยรวมตัวกันเหนียวแน่นในยุคที่เรียกว่าคามักมองโกภายใต้การนำของคาบูคานแต่ในเวลานั้นพวกเขากลับอ่อนแอแตกฉานซ่านเซนและเป็นปรปักษ์กันเองภายในชีวิตบนทุ่งหญ้าในศตวรรษที่ 12นั้นโหดร้ายและสั้นนักนอกเหนือจากความแร้นแค้นของธรรมชาติแล้วกฎหมายเพียงข้อเดียวที่ชาวยุทธภพทุ่งหญ้ารู้จักคือกฎแห่งความแข็งแกร่งการปล้นสะดมกันเองเป็นเรื่องปกติการลักพาตัวสตรีต่างเผ่าเพื่อนำมาเป็นภรรยาคือวิถีปฏิบัติซึ่งสร้างความแค้นฝังลึกข้ามรุ่นและการลอบวางยาพิษคือยุทธวิธีที่ใช้กำจัดผู้นำเผ่าศัตรูเลือดแลกด้วยเลือดคือสัจธรรมของยุคสมัยนั้นไม่มีใครคิดว่าท่ามกลางยุคเข็นแห่งการฆ่าฟันและการทรยศหักหลังอันไม่จบสิ้นนี้ทารกน้อยคนหนึ่งกำลังจะถือกำเนิดอยู่ในเผ่าย่อยของมองโก
ทารกผู้เกิดมาพร้อมกับก้อนเลือดที่กำแน่นอยู่ในมือขวาซึ่งตามความเชื่อของชาวสเต็ปมันคือลางบอกเหตุว่าเด็กคนนี้จะเติบโตขึ้นมาเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่จะหลั่งเลือดศัตรูให้ฉโลมแผ่นดินทารกคนนั้นถูกบิดาตั้งชื่อว่าเตมูจินดังชื่อของนักรบเผ่าตาตาที่บิดาเพิ่งสังหารไปและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่จะสั่นสะเทือนโลกทั้งใบสายลมแห่งทุ่งหญ้าไม่เคยปราณีผู้ใดและชีวิตของเด็กชายที่ชื่อเตมูจินก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแม้เขาจะเกิดมาในฐานะบุตรชายของเยซูไก่หัวหน้าเผ่าขี้หยาดซึ่งเป็นเผ่าย่อยที่ทรงอิทธิพลของมองโกแต่ความรุ่งโรจน์นั้นกลับแสนสั้นเมื่อเตมูจินอายุได้เพียง9 ปีเยซูไกผู้เป็นบิดาได้พาเขาเดินทางข้ามทุ่งหญ้าไปยังเผ่าคุนกิราดเพื่อมั่นหมายกับเด็กหญิงนามว่าบอเตตามธรรมเนียมของชาวสเต็ปเตมูจินต้องอาศัยอยู่กับครอบครัวฝ่ายหญิงเพื่อทำความรู้จักและรับใช้ว่าที่พ่อตาชั่วระยะเวลาหนึ่งเยซูไกจึงเดินทางกลับค่ายเพียงลำพังทว่าในระหว่างทางกลับนั่นเองโชคชะตาได้พลิกผันอย่างโหดร้ายเยซูไกบังเอิญพบกับค่ายของชาวตาตาศัตรูคู่อาฆาตที่เขาเคยสังหารผู้นำของพวกมันกฎแห่งการต้อนรับของชาวทุ่งหญ้าบังคับให้ผู้เดินทางต้องได้รับเชิญให้ร่วมวงอาหารและตาตาก็ทำทีเป็นต้อนรับเขาอย่างดีแต่ลับหลังพวกมันได้แอบผสมยาพิษลงในสุราเยซูไกโซซัดกลับมาถึงค่ายพร้อมกับพิษที่กัดกินอวัยวะภายในเขาสิ้นใจลงในเวลาไม่นานทิ้งให้ครอบครัวต้องเผชิญกับความโหดร้ายของสัจธรรมบนทุ่งหญ้าเมื่อไร้ซึ่งผู้นำที่เข้มแข็งพันธมิตรและผู้ใต้บังคับบัญชาก็พร้อมจะแปรพักชนเผ่าไตชิอุดซึ่งเป็นญาติพี่น้องร่วมสายเลือดได้ฉวยโอกาสนี้แยกตัวออกไปพวกเขากวาดต้อนฝูงสัตว์และเสบียงทั้งหมดไปจนเกลี้ยงเกล่าทิ้งโฮเอลุนมารดาของเตมูจินพร้อมด้วยลูกเล็กๆอีกหลายคนให้เผชิญกับความตายกลางทุ่งหญ้าอันหนาวเหน็บแม้โฮเอลุนจะควบม้าชูธงวิญญาณของเยซูไก่เพื่อเรียกร้องความภักดีคืนมาแต่ก็ไร้ผลจากครอบครัวหัวหน้าเผ่าที่เคยมั่งคั่งเตมูจินและครอบครัวต้องตกต่ำถึงขีดสุดพวกเขาต้องดำรงชีวิตด้วยการขุดรากไม้เก็บผลเบอร์รี่ป่าล่าหนูมาหมดและจับปลาในแม่น้ำโอนอนประทังชีวิตความแร้นแค้นบีบคั้นให้สัญชาตญาณดิบของมนุษย์เปิดเผยออกมาความขัดแย้งในครอบครัวทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเบคเทอร์พี่ชายต่างมารดาเริ่มแสดงอำนาจและแย่งชิงอาหารที่เตมูจินและน้องชายหามาสำหรับเตมูจินในวัยเด็กนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารแต่เป็นเรื่องของการแสดงอำนาจนำในที่สุดเตมูจินและน้องชายนามว่าคาซาได้ร่วมมือกันซุ่มยิงธนูสังหารเบคเทอร์ทิ้งกลางป่าการฆ่าพี่ชายต่างมารดานี้ทำให้มารดาของเขาโกรธเกรี้ยวอย่างมากแต่มันก็เป็นบทเรียนแรกที่เตมูจินได้เรียนรู้นั่นคือบนทุ่งหญ้าแห่งนี้ผู้ที่เด็ดขาดและไร้ความปราณีเท่านั้นจึงจะอยู่รอดข่าวการเติบโตอย่างแข็งแกร่งของเตมูจินไปเข้าหูเผ่าไทชิอูดพวกเขากังวลว่าลูกเสือตัวนี้จะกลับมาล้างแค้นในสักวันจึงส่งกองทหารม้ามาจับกลุ่มเตมูจินเขาถูกใส่คือไม้สวมคอและมือล่ามไว้ประจานและใช้งานเยี่ยงทาสแต่เตมูจินไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาในคืนที่มีงานเลี้ยงและทหารยามเมาหม่ายเขาใช้คือไม้ฟาดทหารยามจนสลบแล้วหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในแม่น้ำโดยให้โผล่พ้นน้ำมาเพียงจมูกเพื่อหายใจท่ามกลางการค้นหาอย่างบ้าคลั่งโชคดีที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากชายใจบุญในเผ่าศัตรูนามว่าซอคานชีราที่ช่วยปลดคือไม้และมอบม้าให้เขาหลบหนีกลับไปหาครอบครัวได้สำเร็จเมื่อเติบโตเป็นหนุ่มเต็มตัวเตมูจินเดินทางกลับไปยังเผ่าคุนกิราดเพื่อทวงสัญญารักเขารับบอเตมาเป็นภรรยาครอบครัวของบอเตได้มอบเสื้อคลุมขนสัตว์สีดำชั้นดีเป็นของขวัญแต่งงานแทนที่เตมูจินจะเก็บของมีค่านี้ไว้เขากลับนำมันไปมอบให้กับต่อกรุนหรือที่รู้จักกันในนามอองคานผู้นำเผ่าเคอเรตที่ยิ่งใหญ่ซึ่งในอดีตเคยเป็นอันดาหรือพี่น้องร่วมสาบานกับเยซูไก่พ่อของเขาการมอบของขวัญล้ำค่านี้คือการซื้อความคุ้มครองและฟื้นฟูพันธมิตรเก่าอองคานรับเตมูจินเป็นบุตรบุญธรรมทำให้สถานะของเตมูจินบนทุ่งหญ้าเริ่มมั่นคงขึ้นแต่ความสงบสุขนั้นอยู่ได้ไม่นานวันหนึ่งก้ายของเตมูจินถูกโจมตีสายฟ้าแลบโดยเผ่าเมอร์กิตส์การโจมตีครั้งนี้คือการล้างแค้นที่ถูกบ่มเพาะมานานหลาย10 ปี
เนื่องจากในอดีตเยสุไกเคยลักพาตัวโฮเอลุนแม่ของเตมูจินมาจากเผ่าเมอร์กิสในการชุลมุนหลบหนีเตมูจินเอาชีวิตรอดไปได้แต่บอเตภรรยารักของเขาถูกพวกเมอร์กิสจับตัวไปสำหรับผู้ชายเผ่าเร่ร่อนการถูกแย่งชิงภรรยาคือความอัปยศสูงสุดเตมูจินไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเขาควบม้าไปขอความช่วยเหลือจากองคารแห่งเผ่าเคอเรตและขอความร่วมมือจากจามุขะเพื่อนในวัยเด็กของเขาเองซึ่งจามุขะในตอนนั้นคือก้าวขึ้นเป็นผู้นำเผ่าย่อยที่มีกำลังรบกล้าแข็งกองทัพพันธมิตรทั้ง3เตมูจินองคารและจามุขะรวมกำลังกันบุกทะลวงก้ายของเผ่าเมอร์กิสอย่างราบคาบเตมูจินควบม้าฝ่าความมืดตะโกนเรียกชื่อบอเตจนกระทั่งทั้งสองได้พบกันอีกครั้งการทวงคืนภรรยากลับมาสร้างชื่อเสียงให้กับเตมูจินในฐานะนักรบผู้ไม่ยอมก้มหัวให้ใครทว่าเมื่อบอเตกลับมาเธอกลับตั้งครรภ์และได้ให้กำเนิดบุตรชายคนแรกนามว่าโจชิซึ่งแปลว่าแขกผู้มาเยี่ยมเยียนแม้จะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าโจชิคือสายเลือดของเตมูจินหรือเป็นลูกของนักรบเมอร์กิสที่ลักพาตัวเธอไปแต่เตมูจินผู้ยิ่งใหญ่ได้แสดงความใจกว้างที่หาได้ยากในยุคนั้นเขารับโจชิเป็นบุตรชายสายเลือดแท้ของตนและรักเขาไม่ต่างจากลูกคนอื่นชัยชนะเหนือเผ่าเมอร์กิสไม่เพียงแต่ได้บอเตกลับมาแต่ยังเป็นการประกาศก้องให้ทุ่งหญ้าได้รับรู้ว่าบัดนี้เด็กชายที่ถูกทอดทิ้งให้หิวโหยได้เติบโตขึ้นเป็นผู้นำกองทัพที่พร้อมจะท้าทายทุกอำนาจบนที่ราบแห่งนี้แล้วหลังจากชัยชนะเหนือเผ่าเมอร์กิสข่ายของเตมูจินและจามุกาได้รวมเข้าด้วยกันทั้งสองผู้ยิ่งใหญ่ใช้ชีวิตร่วมกันฉันพี่น้องร่วมสาบานอันดานอนเต็นท์เดียวกันและแบ่งปันอาหารกันทว่าเมื่อเวลาผ่านไปทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ก็ดูเหมือนจะแคบเกินไปสำหรับมังกร2 ตัวที่มีทัศนคติในการปกครองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจามุกายึดมั่นในวิถีและจารีตดั้งเดิมของเผ่าเร่ร่อนเขาเชื่อมั่นในระบบสายเลือดและการแบ่งชั้นวรรณะผู้นำและขุนพลต้องมาจากสายเลือดชั้นสูงหรือชนชั้นกระดูกขาวเท่านั้นในขณะที่เตมูจินซึ่งเคยตกระกำลำบากและถูกทอดทิ้งจากญาติพี่น้องกลับมีมุมมองที่ต่างออกไปอย่างสุดขั้วเขาสร้างระบบความคู่ควรนิยมขึ้นมาเตมูจินไม่สนใจว่านักรบของเขาจะมาจากเผ่าใดเป็นลูกทาสหรือลูกขุนนางหากใครมีความสามารถกล้าหาญและภักดีคนผู้นั้นย่อมได้รับการเลื่อนขั้นและปูนบำเหน็จอย่างงามนอกจากนี้เขายังแบ่งปันทรัพย์สินที่ปล้นมาได้อย่างยุติธรรมไปถึงครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนทุ่งหญ้าความแตกต่างนี้ทำให้รอยร้าวเริ่มก่อตัววันหนึ่งจามุกาตัดสินใจแยกค่ายออกไปโดยไม่บอกกล่าวเป็นการบีบบังคับให้เหล่าชนเผ่าเร่ร่อนต้องเลือกข้างสิ่งที่จามุกาคาดไม่ถึงคือผู้คนจำนวนมหาศาลรวมถึงชนชั้นน้อยและนักรบฝีมือดีต่างพากันอพยพตามเตมูจินไปเพราะพวกเขาเห็นอนาคตและยุติธรรมในตัวผู้นำคนนี้มากกว่าความบาดหมางทวีความรุนแรงจนกลายเป็นสงครามเปิดเผยในยุทธการที่ดาลันเบาสุดกองทัพของเตมูจินพ่ายแพ้ต่อจามุกาอย่างย่อยยับแต่สิ่งที่ตามมากลับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจามุกาได้สั่งประหารเฉลยศึกฝ่ายเตมูจินด้วยความโหดเหี้ยมแบบป่าเถื่อนผิดวิถีนักรบการกระทำอันป่าเถื่อนผิดวิถีนักรบนี้สร้างความหวาดกลัวและรังเกียจไปทั่วทุ่งหญ้าแทนที่จามุกาจะได้รับความยำเกรงชนเผ่าต่างๆกลับยิ่งตีตัวออกห่างและหันไปสวามิภักดิ์ต่อเตมูจินมากขึ้นเมื่อกำลังพลเริ่มฟื้นตัวเตมูจินได้ปฏิวัติโครงสร้างกองทัพใหม่ทั้งหมดเขายกเลิกระบบเผ่าดั้งเดิมที่ทำให้คนภักดีต่อหัวหน้าเผ่าของตนแล้วจัดตั้งระบบการจัดกำลังพลแบบฐาน10อาร์บันหน่วยย่อย10คนซูอุนหน่วยกองร้อย100คนมิงกันหน่วยกองพัน1,000 คนทูเมนหน่วยกองพล10,000 คนนักรบจากต่างเผ่าถูกจับมาผสมผสานให้อยู่ในหน่วยเดียวกันกฎเหล็กคือหากใครในหน่วยหลบหนีหรือทิ้งเพื่อนกลางสนามรบทั้งหน่วยจะต้องถูกประหารระบบนี้สร้างความสามัคคีและทำลายความจงรักภักดีต่อสายเลือดเดิมจนหมดสิ้นทุกคนมีเจ้านายสูงสุดเพียงคนเดียวคือเตมูจินด้วยกองทัพที่แข็งแกร่งและมีวินัยดั่งเหล็กกล้าเต
เตมูจินเริ่มทำสงครามปราบปรามก๊กต่างๆเขาเริ่มต้นด้วยการล้างแค้นเผ่าตาตาศัตรูเก่าที่สังหารบิดาของเขาเมื่อชนะศึกเตมูจินสั่งประหารชีวิตชายชาวตาตาทุกคนที่มีความสูงเกินกว่าสลักล้อเกวียนซึ่งหมายถึงชายชะกันทั้งหมดส่วนเด็กและผู้หญิงถูกแจกจ่ายให้ไปแต่งงานและรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมในเผ่าของเขาเป็นการลบชื่อเผ่าตาตาออกจากหน้าประวัติศาสตร์ในเชิงสถาบันแต่หลอมรวมสายเลือดเข้ากับชาวมองโกต่อมาเดมูจินถูกหักหลังโดยองคารแห่งเผ่าเคอเรตพ่อบุญธรรมที่หลงเชื่อคำยุแยงของลูกชายตนเองเตมูจินถูกโจมตีทีเผลอจนต้องถอยร่นอย่างสะบักสะบอมไปถึงทะเลสาบเบาจูน่าที่นั่นท่ามกลางความหิวโหยและสิ้นหวังเตมูจินและนายทหารผู้พักดีกลุ่มเล็กๆได้ร่วมกันดื่มน้ำขุ่นโคลนจากทะเลสาบและสาบานว่าจะร่วมเป็นร่วมตายกันคำสาบานแห่งเบาจูน่าก่อนที่เขาจะรวบรวมกำลังพลตีโต้กลับและบดขยี้เผ่าเคอเรตจนราบคาบศัตรูรายสุดท้ายที่ขวางหน้าคือเผ่าไนมันทางตะวันตกซึ่งจามูกาได้หนีไปหลบภัยและยุยงให้ไนมันทำสุขกับเตมูจินในยุทธการขั้นแตกหักเตมูจินใช้กลสุกให้ทหารจุดกองไฟคนละ5 กองในเวลากลางคืนทำให้ทัพไนมันที่มองลงมาจากภูเขาเข้าใจผิดว่ากองทัพมองโกมีจำนวนมหาศาลดังดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าความหวาดกลัวทำให้ไพร่พลไนมันระส่ำระสายและพ่ายแพ้ไปในที่สุดจามูกาถูกคนสนิทของตนเองจับมัดและส่งตัวมาให้เตมูจินเพื่อหวังรางวัลเตมูจินรังเกียจคนทรยศเป็นที่สุดจึงสั่งประหารชีวิตคนที่จับจามูกามาทั้งหมดจากนั้นเขาเสนอให้จามูกากลับมาเป็นพี่น้องกันดังเดิมแต่จามูกาปฏิเสธพร้อมกล่าววาทะอมตะว่าบนท้องฟ้าไม่อาจมีดวงอาทิตย์2 ดวงและบนแผ่นดินไม่อาจมีข่าน2 คนเขาขอเพียงความตายที่สมเกียรติไร้ซึ่งการหลั่งเลือดเตมูจินยอมทำตามคำขอสุดท้ายของเพื่อนรักโดยสั่งให้หักหลังจามูกาหรือบางแหล่งระบุว่าม้วนในพรมแล้วให้ม้าเหยียบเพื่อไม่ให้เลือดตกถึงพื้นดินตามความเชื่อว่าวิญญาณจะยังคงบริสุทธิ์ในปีคศ1206ณริมฝั่งแม่น้ำโอนอนภายใต้ร่มเงาของธงหางม้า9 แฉกการประชุมสภาเผ่าครั้งใหญ่หรือคูรูไทยได้ถูกจัดขึ้นชนเผ่าเร่ร่อนทั้งหมดบนที่ราบสูงได้ถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้ชื่อมองโกเตมูจินได้รับการประกาศให้เป็นผู้ปกครองสูงสุดของชนเผ่าทั้งปวงและได้รับสมญานามใหม่ที่จะดังกึกก้องไปทั่วโลกเจงกิสข่านซึ่งแปลว่าผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ดังมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลปีคศ1206เมื่อแผ่นดินทุ่งหญ้าสงบราบคาบภายใต้ร่มธงของเจงกิสข่านความท้าทายใหม่ก็พลันบังเกิดสำหรับชนเผ่าเร่ร่อนที่ดำรงชีพด้วยการปล้นสะดมและทำสงครามมานับพันปีสันติภาพคือสิ่งแปลกประหลาดที่อาจนำไปสู่ความอดอยากหากไม่มีศัตรูภายนอกให้ต่อสู้และยึดทรัพย์สินกองทัพที่เพิ่งรวมเป็นหนึ่งย่อมเกิดความขัดแย้งและแตกแยกกันเองในไม่ช้าเจงกิสข่านตระหนักถึงความจริงข้อนี้ดีเพื่อรักษาเสถียรภาพของสมาพันธ์มองโกเขาจำเป็นต้องหันเหพลังงานอันมหาศาลและกระหายเลือดของเหล่านักรบออกไปสู่โลกภายนอกเป้าหมายแรกของพายุทหารม้าคือดินแดนทางตอนใต้ที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์นั่นคือแผ่นดินจีนซึ่งในขณะนั้นถูกแบ่งออกเป็นหลายราชวงศ์เจงกิสข่านเริ่มจากการทดสอบกำลังโดยการบุกอาณาจักรซีเซียหรือเวสเทิร์นชาของชาวตังกุดก่อนจะเบนเข็มไปสู่เป้าหมายหลักคือราชวงศ์จินหรือจินไดนาสตี้ของชาวหนีเจินซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของจีนราชวงศ์จินคือศัตรูทางประวัติศาสตร์ที่เคยกดขี่และยุยงให้ชนเผ่าทุ่งหญ้าฆ่าฟันกันเองมาตลอดในปีคศ1211กองทัพมองโกเคลื่อนพลข้ามทะเลทรายโกบีมุ่งหน้าสู่กำแพงเมืองจีนทว่าการทำศึกกับราชวงศ์จินไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนการรบแย่งชิงทุ่งหญ้าชาวจีนมีกำแพงเมืองที่สูงตระหง่านมีคูน้ำล้อมรอบและมีประชากรนับล้านในช่วงแรกกองทัพม้าธนูมองโกซึ่งเชี่ยวชาญแต่การรบในที่ราบไม่รู้จะเจาะทะลวงกำแพงหินเหล่านี้ได้อย่างไรแต่ความอัจฉริยะของเจงกิสข่านคือการเป็นนักเรียนรู้ที่รวดเร็วเมื่อจับเฉลยศึกที่เป็นวิศวกรและช่างฝีมือชาวจีนได้เขาไม่สั่งประหารแต่กลับชุบเลี้ยงและสั่งให้คนเหล่านั้นสร้างเครื่องปิดล้อมเมืองทั้งเครื่องยิงหินหรือเทรบูเชหน้าไม้ขนาดยักษ์และหอคอยรบ
ยุทธวิธีการรบของมองโกพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด นอกจากการใช้ยุทโธปกรณ์แล้ว พวกเขายังใช้ความหวาดกลัวเป็นอาวุธหลัก เมื่อล้อมเมืองใด หากเมืองนั้นยอมจำนนแต่โดยดี ประชาชนจะถูกละเว้นชีวิต แต่ต้องจ่ายภาษีอย่างหนัก ทว่าหากเมืองใดขัดขืนและทำการต่อสู้ เมื่อมองโกตีแตกได้ พวกเขาจะทำการสังหารหมู่ทุกชีวิต ไม่เว้นแม้แต่สุนัขหรือแมว ข่าวความโหดร้ายนี้แพร่สะพัดไปเร็วกว่ากองทัพทำให้หลายเมืองในจีนยอมเปิดประตูสวามิภักดิ์โดยไม่ยอมเสียเลือดเนื้อ ในที่สุดปีคศ 1215 นครจงตูหรือกรุงปักกิ่งในปัจจุบัน เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ของราชวงศ์จินก็ถูกตีแตก ทรัพย์สิน ศิลปะวิทยาการและช่างฝีมือจำนวนมากถูกส่งกลับไปยังทุ่งหญ้ามองโกเลีย ในขณะที่การสู้รบในจีนยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เจงกิสข่านกลับต้องหันความสนใจไปทางทิศตะวันตก อันเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์เอเชียกลาง เดิมทีเจงกิสข่านไม่ได้ต้องการทำสงครามกับจักรวรรดิควาเรซิมซึ่งเป็นอาณาจักรอิสลามที่ยิ่งใหญ่และมั่งคั่งกินพื้นที่ครอบคลุมอิหร่านอัฟกานิสถานและเอเชียกลางในปัจจุบันเขาต้องการเพียงการค้าขายจึงได้ส่งกองคาราวานทูตและพ่อค้ากว่า500คนพร้อมสมบัติล้ำค่าไปผูกมิตรแต่โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นเมื่อผู้ว่าการเมืองโอตราของควาริซึมเกิดความโลภและหวาดระแวงจึงสั่งยึดสินค้าและสังหารหมู่กองคาราวานมองโกจนหมดสิ้นเจงกิสข่านพยายามระงับความโกรธและส่งราชทูต3 คนไปเข้าเฝ้าชามูฮัมหมัดที่2ผู้ปกครองควาริซึมเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมทว่าชามูฮัมหมัดกลับทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เขาไม่เพียงแต่ปฏิเสธแต่ยังสั่งประหารราชทูตมุสลิมและโกนหนวดเคราของราชทูตชาวมองโกที่เหลือเพื่อหยามเกียรติก่อนส่งตัวกลับสำหรับเจงกิสข่านการหยามเกียรติราชทูตคือการประกาศสงครามทำลายล้างเขาฝากฝังให้มุกกาลีขุนพลคู่ใจรับผิดชอบศึกในจีนต่อไปส่วนตัวเขารวบรวมไพร่พลหลักกว่า100,000 นายมุ่งหน้าสู่ตะวันตกดุจพายุแห่งการล้างแค้นสงครามระหว่างมองโกและควาริซึมค.ศ. 1219 ถึง 1221 ไม่ใช่การทำศึกเพื่อยึดครองดินแดนแต่เป็นการลบอาณาจักรนี้ออกจากแผนที่โลกกองทัพมองโกเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ข้ามเทือกเขาเทียนซานและทะเลทรายที่ได้ชื่อว่าผ่านไปไม่ได้เข้าโจมตีอาณาจักรควาริซึมจากหลายทิศทางพร้อมกันเมืองศูนย์กลางความเจริญแห่งเส้นทางสายไหมอย่างบุคาราสมาคันและอุรเกนช์ถูกถล่มจนราบเป็นหน้ากลองระบบชลประทานใต้ดินที่หล่อเลี้ยงการเกษตรในพื้นที่แห้งแล้งมานับพันปีถูกทำลายประชากรนับล้านถูกสังหารกะโหลกศีรษะของศัตรูถูกนำมากองพะเนินเป็นภูเขาเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงผลของการท้าทายโทสะของข่านแห่งมองโกอาณาจักรควาริซึมล่มสลายลงอย่างสมบูรณ์แบบชามูฮัมหมัดต้องหลบหนีหัวสุกหัวสุนและไปสิ้นใจอย่างโดดเดี่ยวบนเกาะเล็กๆในทะเลแคสเปียนหลังจากการพิชิตตะวันตกเจงกิสข่านได้สร้างจักรวรรดิที่เชื่อมต่อเอเชียตะวันออกเข้ากับโลกมุสลิมและขอบชายแดนยุโรปเส้นทางสายไหมที่เคยอันตรายกลับมาปลอดภัยอีกครั้งภายใต้ระเบียบของมองโก Pax Mongolica พ่อค้าสามารถเดินทางจากยุโรปไปยังจีนได้โดยมีป้ายอาญาสิทธิ์ของข่านคุ้มครองเมื่อชราภาพเจงกิสข่านเดินทางกลับมาตุภูมิและนำทัพไปปราบปรามอาณาจักรซีเชียอีกครั้งเนื่องจากซีเชียแข็งข้อและปฏิเสธที่จะส่งทหารไปช่วยรบในศึกควาริซึมในเดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช 1227 ท่ามกลางการล้อมเมืองหลวงของซีเชียเจงกิสข่านผู้พิชิตโลกได้ล้มป่วยและเสด็จสวรรคตในค่ายทหารด้วยวัยราว 65 ปีคำสั่งเสียสุดท้ายของเขาคือการปิดบังข่าวการตายจนกว่าอาณาจักรซีเชียจะถูกบดขยี้อย่างราบคาบขบวนพระศพของเจงกิสข่านเดินทางกลับภูเขาบูคานเขาดุนอันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในวัยเด็กของเขาทหารองครักษ์ได้สังหารสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตที่บังเกิญพบเจอระหว่างทางเพื่อรักษาความลับเมื่อฝังพระศพเสร็จสิ้นกองทหารม้านับพันได้ควบม้าเหยียบย่ำผืนดินบริเวณนั้นจนราบเรียบไร้ร่องรอยและบางตำนานเล่าว่ามีการเบี่ยงทางน้ำของแม่น้ำให้ไหลมาทับหลุมศพของเขาเพื่อไม่ให้มีใครมารบกวนการหลับสนิทชั่วนิรันดร์ของเขาได้อีกต่อไปการสิ้นพระชนของเจงกิสข่านไม่ได้ทำให้กงล้อแห่งสงครามของมองโกหยุดชะงักลงแต่อย่างใดก่อนสิ้นใจเจ
งกิสข่านได้ตระหนักดีว่าปัญหาการสืบทอดอำนาจคือจุดอ่อนที่สุดของชนเผ่าเร่ร่อนเขาจึงจัดแจงแบ่งปันดินแดงให้แก่บุตรชายทั้ง4ที่เกิดจากพระนางบอเต้ได้แก่โจชิซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้าเจงกิสข่านไม่นานดินแดนจึงตกเป็นของบาตูบุตรชายชาคไตโอเกไดและโตลุยแม้โตลุยจะเป็นนักรบที่เก่งกาจและคุมกองกำลังหลักส่วนชาคไตก็เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแต่เจงกิสข่านกลับเลือกโอเกไดบุตรชายคนที่3ให้ก้าวขึ้นเป็นมหาข่านหรือเกรทข่านองค์ต่อไปเหตุผลนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งโอเกไดเป็นผู้มีประนีประนอมสูงมีอารมณ์ขวัญใจกว้างและสามารถรักษาสมดุลระหว่างพี่น้องที่มีความบาดหมางกันได้เจงกิสข่านรู้ดีว่าอาณาจักรที่สร้างด้วยเลือดและเหล็กกล้าบัดนี้ต้องการนักบริหารมากกว่านักรบภายใต้การนำของโอเกไดข่านจักรวรรดิมองโกได้ก้าวเข้าสู่ยุคของการสร้างความเป็นปัตภีเดียวกันอย่างแท้จริงโอเกไดตระหนักว่าชาวมองโกไม่อาจปกครองอาณาจักรที่กว้างใหญ่ไพศาลจากบนหลังม้าได้ตลอดไปเขาจึงสั่งให้สร้างนครคาราโครุมขึ้นเป็นเมืองหลวงถาวรแห่งแรกของจักรวรรดิกลางทุ่งยามองโกเลียเมืองนี้ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมของมองโกเพราะพวกเขาไม่มีแต่เกิดจากการนำช่างฝีมือจากทั่วโลกทั้งชาวจีนมุสลิมและแม้แต่ช่างชาวฝรั่งเศสมาเนรมิตเมืองขึ้นคาราโครุมจึงกลายเป็นศูนย์กลางของโลกที่ซึ่งนักปราชญ์นักบวชต่างศาสนาและพ่อค้าจากทุกสารทิศมาพบปะกันนอกจากนี้โอเกไดยังได้พัฒนาระบบไปรษณีย์ด่วนที่เรียกว่ายำโดยตั้งสถานีม้าเร็วทุกๆ 30-40 กิโลเมตรทั่วทั้งจักรวรรดิผู้ถือป้ายอาญาสิทธิ์สามารถเปลี่ยนม้าสดใหม่และเดินทางได้ไกลถึง300 กิโลเมตรต่อวันทำให้ศูนย์กลางสามารถรับรู้ข่าวสารและสั่งการกองทัพที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรได้อย่างรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อเมื่อระบบภายในมั่นคงสายตาของมองโกก็จับจ้องไปที่การขยายดินแดนอีกครั้งคราวนี้เป้าหมายคือดินแดนทางตะวันตกเฉียงเหนืออันหนาวเหน็บในปีค.ศ. 1236กองทัพมองโกภายใต้การนำของบาตูหลานปู่ของเจงกิสข่านและขุนพลเท่าอัจฉริยะซูบูไตได้เคลื่อนทัพมุ่งหน้าสู่รุสเคียฟหรือรัสเซียยูเครนและเบลารุสในปัจจุบันการรบในรัสเซียเป็นการตอกย้ำถึงความเหนือชั้นทางยุทธวิธีของมองโกในขณะที่กองทัพอื่นๆในประวัติศาสตร์รวมทั้งนโปเลียนและฮิตเลอร์ในยุคหลังต่างพ่ายแพ้ต่อฤดูหนาวอันโหดร้ายของรัสเซียแต่มองโกกลับทำตรงกันข้ามพวกเขารอให้ฤดูหนาวมาเยือนเพราะแม่น้ำและทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งจะกลายเป็นถนนไฮเวย์ธรรมชาติที่ราบเรียบและกว้างขวางให้ทหารม้ามองโกควบทะยานเข้าตีเมืองต่างๆได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องพึ่งพาสะพานหรือเรือนครเคียฟเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวรุสถูกเผาทำลายจนราบคาบเจ้าชายรัสเซียหลายพระองค์ถูกจับกุมและถูกประหารด้วยการให้นอนเรียงกันแล้วทับด้วยแผ่นไม้กระดานก่อนที่แม่ทัพมองโกจะจัดงานเลี้ยงฉลองทัพบนร่างที่กำลังถูกทับจนขาดใจตายหลังจากการล่มสลายของรัสเซียพายุมองโกกว่าพัดเข้าสู่ใจกลางยุโรปในปีค.ศ. 1241ซูบูไตได้วางแผนการรบที่สลับซับซ้อนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เขาแบ่งกองทัพออกเป็น2 สายหลักสายหนึ่งบุกเข้าสู่โปแลนด์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและอีกสายซึ่งเป็นทัพหลักบุกทะลวงเข้าสู่ฮังการีในยุทธการที่เล็กนิกาในโปแลนด์กองทัพทหารม้าเบามองโกได้เผชิญหน้ากับเหล่าอัศวินสวมเกราะหนักยุโรปมองโกใช้ยุทธวิธีถอยร่นหลอกล่อให้อัศวินยุโรปควบม้าตามมาจนเสียขบวนก่อนจะหันกลับมาระดมยิงธนูเจาะเกราะเข้าใส่และใช้ทหารม้าหนักเข้าบดขยี้กองทัพผสมของโปแลนด์และอัศวินทิวทันถูกทำลายย่อยยับในเวลาไล่เลี่ยกันทัพหลักในฮังการีก็บดขยี้กองทัพของกษัตริย์เบลาที่4ในยุทธการที่โมฮียุโรปตกอยู่ในความตื่นตระหนกสุดขีดกษัตริย์ยุโรปต่างสวดมนต์ขอพรต่อพระเจ้าให้พ้นภัยจากกองทัพจากนรกสันตะปาปาแห่งกรุงโรมถึงกับเตรียมการอพยพไม่มีกองทัพใดในยุโรปเวลานั้นที่จะหยุดยั้งพวกมองโกได้เลยหากพวกเขาตัดสินใจมุ่งหน้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติกทว่าปาฏิหาริย์แห่งยุโรปก็เกิดขึ้นไม่ใช่ด้วยคมดาบของอัศวินแต่มาจากจดหมายฉบับหนึ่งจากนครคาราโครุม
ในเดือนธันวาคม คศ 1241 ข่าวการสวรรคตของโอเกไดข่านจากการดื่มสุราอย่างมากและปัญหาสุขภาพเดินทางมาถึงแนวหน้ากฎมนเทียนบานของมองโกระบุชัดเจนว่าเมื่อมหาข่านสิ้นพระชนเชื้อพระวงศ์และแม่ทัพชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดต้องยุติการศึกและเดินทางกลับไปยังที่ราบสูงมองโกเลียเพื่อร่วมการประชุมสภาคูรุนไตในการเลือกผู้นำคนใหม่บาทูข่านจึงจำใจต้องสั่งถอนทัพออกจากยุโรปกลางอย่างกระทันหันยุโรปตะวันตกจึงรอดพ้นจากการถูกทำลายล้างมาได้อย่างหวุดหวิดเลยทีเดียวการสวรรคตของโอเกไดทำให้การขยายอำนาจชะงักงันและเกิดการแย่งชิงอำนาจภายในช่วงสั้นๆก่อนที่มองเกหลานชายอีกคนของเจงกิสข่านบุตรของโตหลุยจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาข่านองค์ที่ 4ในยุคของมองเกศูนย์กลางความสนใจถูกย้ายไปทางตะวันออกกลางเขาได้ส่งน้องชายนามว่าฮูลากูนำทัพบุกตะลุยโลกอิสลามในปีคศ 1258 ฮูลากูได้นำทัพเข้าปิดล้อมและทำลายกรุงแบกแดดศูนย์กลางแห่งยุคทองของอารยธรรมอิสลามนครที่มั่งคั่งที่สุดในโลกณขณะนั้นถูกปล้นสะดมหอสมุดแห่งภูมิปัญญาที่เก็บรวบรวมความรู้ของมนุษยชาติถูกเผาและตำราถูกโยนทิ้งลงแม่น้ำไทกริสจนน้ำกลายเป็นสีดำด้วยน้ำหมึกคาลิฟะแห่งแบกแดดถูกจับม้วนในพรมและให้ม้าเหยียบจนสิ้นพระชนตามธรรมเนียมการหลั่งเลือดกษัตริย์ของมองโกการล่มสลายของแบกแดดคือรอยแผลเป็นที่ฝังลึกในประวัติศาสตร์ตะวันออกกลางมาจนถึงทุกวันนี้จักรวรรดิมองโกในยุคของมองเกคานแผ่ขยายกว้างใหญ่ไพศาลที่สุดครอบคลุมตั้งแต่เกาหลีจนถึงตะวันออกกลางและยุโรปตะวันออกแต่ความกว้างใหญ่เกินขีดจำกัดนี้เองที่กำลังจะกลายเป็นชนวนเหตุให้แผ่นดินที่รวมกันเป็นหนึ่งเริ่มเกิดรอยร้าวที่ไม่อาจประสานได้อีกต่อไปในปีคศ 1259 ขณะที่ฮูลากูกำลังทำลายล้างตะวันออกกลางและเตรียมมุ่งหน้าสู่อียิปต์อีกด้านหนึ่งของโลกมองเกะข่านกำลังนำทัพบุกโจมตีราชวงศ์ซ่งใต้ของจีนทว่าท่ามกลางสมรภูมิที่ป้อมปราการเตี้ยวเอหวีในมณฑลเสฉวนสิ่งที่หยุดยั้งมหาข่านผู้นี้ไม่ได้มาจากคมหอกคมดาบแต่เป็นโรคร้ายคาดว่าเป็นอหิวาตกโรคหรือโรคบิดมองเกะข่านสวรรคตลงอย่างกระทันหันและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายแห่งความเป็นเอกภาพของจักรวรรดิมองโกลตามธรรมเนียมเมื่อมหาข่านสิ้นพระชนแม่ทัพทุกคนต้องกลับไปเลือกตั้งผู้นำใหม่ฮูลากูต้องถอนทัพหลักออกจากตะวันออกกลางทำให้กองทหารมองโกที่เหลืออยู่เพียงหยิบมือพ่ายแพ้ต่อกองทัพมัมลุกแห่งอียิปต์ในยุทธการที่ไอน์จาลุตเป็นครั้งแรกที่กองทัพมองโกลพ่ายแพ้อย่างเด็ดขาดและเป็นจุดสิ้นสุดของการขยายดินแดนไปทางตะวันตกเฉียงใต้แต่ปัญหาที่แท้จริงเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางอำนาจเมื่อน้องชาย2 คนของมองเกะข่านคือกุ๊บไหลซึ่งคุมทัพอยู่ในจีนและอาริกโบเกซึ่งรักษาการอยู่ที่เมืองหลวงคาราโครุมเกิดการแย่งชิงราชบัลลังก์กันอาริกโบเกได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มขุนนางอนุรักษ์นิยมที่ยึดมั่นในวิถีทุ่งหญ้าดั้งเดิมและได้จัดสภาคูรุนไตตั้งตนเป็นมหาข่านในขณะเดียวกันกุ๊บไหลซึ่งฝังตัวและซึมซับวัฒนธรรมจีนมาอย่างยาวนานก็จัดสภาคูรุนไตคุ้งตนเองในดินแดนจีนและประกาศตนเป็นมหาข่านเช่นกันสงครามกลางเมืองสายเลือดโตหลุยจึงระเบิดขึ้นกุ๊บไหลได้เปรียบอย่างมากเพราะเขาครอบครองดินแดนเกษตรกรรมตอนเหนือของจีนที่มั่งคั่งด้วยเสบียงอาหารในขณะที่อาริกโบเกอยู่ในทุ่งหญ้าที่แห้งแล้งกุ๊บไหลใช้กลยุทธ์ตัดเสบียงปิดกั้นเส้นทางการค้าที่ส่งอาหารไปยังคาราโครุมจนในที่สุดหลังจากต่อสู้กัน4 ปีอาริกโบเกที่อดอยากก็ต้องยอมจำนนกุ๊บไหลข่านก้าวขึ้นเป็นมหาข่านอย่างสมบูรณ์แต่ชัยชนะครั้งนี้แลกมาด้วยราคาที่แพงลิ่วจักรวรรดิมองโกลได้แตกออกเป็น4 ส่วนอย่างเป็นทางการแม้ในทางนิตินัยจะยอมรับกุ๊บไหลเป็นผู้นำสูงสุดแต่ในทางพฤตินัยต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันได้แก่อาณาจักรโกลเด้นฮอร์ดปกครองรัสเซียและยุโรปตะวันออกอาณาจักรอิลคานปกครองตะวันออกกลางและเปอร์เซียอาณาจักรชากาไทคาเนตปกครองเอเชียกลางอาณาจักรของมหาข่านหรือหยวนปกครองมองโกเลียและจีน
กุบไลข่านตระหนักดีว่าการจะปกครองแผ่นดินจีนที่มีประชากรนับ10 ล้านคนด้วยวิถีคนเถื่อนบนหลังม้านั้นเป็นไปไม่ได้เขาต้องเปลี่ยนผ่านจากผู้พิชิตมาเป็นผู้ปกครองกุบไลได้ย้ายเมืองหลวงจากคาราโครุมกลางทุ่งหญ้าลงมายังนครต้าดูหรือข่านบาลิกกรุงปักกิ่งในปัจจุบันและในปีคศ 1271 เขาได้ประกาศตั้งราชวงศ์ใหม่ตามแบบธรรมเนียมจีนนามว่าราชวงศ์หยวนโดยคำว่าหยวนมาจากคัมภีร์อี้จิงแปลว่าปฐมบทหรือยิ่งใหญ่เป้าหมายสูงสุดของกุบไลคือการพิชิตราชวงศ์ซ่งใต้ซึ่งเป็นอู่อารยธรรมและความมั่งคั่งของชาวฮั่นที่แท้จริงการรบกับซ่งใต้กินเวลายาวนานและยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมองโกดินแดนทางใต้ของจีนเต็มไปด้วยแม่น้ำทะเลสาบคลองและทุ่งนาข้าวทหารม้าธนูที่เคยไร้เทียมทานในที่ราบกลับหมดน้ำยาในสมรภูมิโคลนตมและสมรภูมิทางน้ำกุบไลต้องปรับตัวครั้งใหญ่เขาสร้างกองทัพเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมาและระดมช่างฝีมือชาวมุสลิมจากตะวันออกกลางให้มาสร้างเครื่องยิงหินแบบถ่วงน้ำหนักขนาดยักษ์เพื่อถล่มกำแพงเมืองเซียงหยางป้อมปราการคู่ที่ขวางกั้นแม่น้ำแยงซีหลังจากการล้อมเมืองที่ยาวนานถึง5 ปีเซียงหยางก็แตกและเส้นทางสู่เมืองหลวงของราชวงศ์ซ่งใต้ก็เปิดออกในปีคศ 2179 กองทัพเรือซ่งใต้พ่ายแพ้อย่างย่อยยับในยุทธการที่หยาซานจักรพรรดิองค์น้อยของราชวงศ์ซ่งถูกอัครมหาเสนาบดีอุ้มกระโดดหน้าผาลงทะเลปลิดชีพไปพร้อมกันยุติราชวงศ์ซ่งที่ปกครองจีนมานานกว่า300 ปีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่แผ่นดินจีนทั้งหมดถูกรวบรวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองของชนชาติอื่นกุบไลข่านกลายเป็นจักรพรรดิที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกยุคสมัยของพระองค์คือยุคที่เส้นทางสายไหมเฟื่องฟูถึงขีดสุดภายใต้สันติภาพมองโกมีการใช้ธนบัตรกระดาษอย่างแพร่หลายทั่วอาณาจักรมีการตั้งสถานีไปรษณีย์ที่เชื่อมต่อตะวันออกและตะวันตกความเจริญและความปลอดภัยนี้ดึงดูดพ่อค้าและนักเดินทางจากทั่วโลกรวมถึงชาวยุโรปหนุ่มนามว่ามาโคโปโลซึ่งเดินทางมาพำนักและรับราชการในราชสำนักหยวนนานถึง17 ปีก่อนจะนำเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของกุบไลข่านกลับไปเล่าจนชาวยุโรปแทบไม่เชื่อสายตาแต่กระนั้นใช่ว่าสายลมแห่งมองโกจะพัดไปได้ทุกหนทุกแห่งเมื่อหมดสิ้นแผ่นดินจีนกุบไลข่านพยายามขยายอำนาจข้ามท้องทะเลทว่าโชคชะตาไม่ได้เข้าข้างคนบนหลังม้าอีกต่อไปการรุกรานญี่ปุ่นทั้ง2 ครั้งในปีคศ 1274 และ 1281 กองทัพเรือมหาศาลของมองโกและเกาหลีถูกพายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่พัดถล่มจนเรือล่มอับปางทหารนับแสนจมน้ำเสียชีวิตชาวญี่ปุ่นเรียกพายุปาฏิหาริย์นี้ว่ากามิคาเซ่หรือวายุเทพนอกจากนี้การพยายามส่งกองทัพบุกป่าดิบชื้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งอาณาจักรไดเวียดหรือเวียดนามผู้กามเมียนมาและสิงหสารีเกาะชวาอินโดนีเซียล้วนจบลงด้วยความล้มเหลวหรือได้เพียงชัยชนะชั่วคราวทหารม้ามองโกไม่อาจทนต่อโรคเขตร้อนไข้ป่าสภาพอากาศที่อบอ้าวและยุทธวิธีการรบแบบกองโจรในป่าทึบได้ความพ่ายแพ้ซ้ำซากในบ้านปลายชีวิตประกอบกับการสูญเสียพระมเหสีชาบิและเจินจินรัฐทายาทองค์โปรดทำให้กุบไลข่านตรอมใจและหันไปพึ่งพาสุราและอาหารจำนวนมากจนพระวรกายอ้วนท้วนและประชวมด้วยโรคเกาต์พระองค์สวรรคตในปีคศ 1294 ปิดฉากยุคทองที่รุ่งเรืองที่สุดของมหาอาณาจักรมองโกและเป็นการนับถอยหลังสู่การเสื่อมสลายของสายเลือดแห่งเจงกิสข่านในแผ่นดินมังกรเมื่อดวงอาทิตย์แห่งกุบไลข่านลับขอบฟ้าไปในปีคริสตศักราช 1294 อาณาจักรราชวงศ์หยวนก็เปรียบเสมือนชายร่างยักษ์ที่ยืนอยู่บนขาทั้งสองข้างที่กำลังผุกร่อนแม้ในสายตาของชาวโลกราชสำนักหยวนจะยังคงดูมั่งคั่งและทรงอำนาจแต่แท้จริงแล้วเมล็ดพันธุ์แห่งความล่มสลายได้ถูกหว่านลงบนแผ่นดินจีนมาตั้งแต่การสถาปนาราชวงศ์แล้วปัญหาประการแรกคือระบบชนชั้นที่กดขี่อย่างรุนแรงกุบไลข่านตระหนักดีว่าชาวมองโกในจีนมีจำนวนเพียงหยิบมือเมื่อเทียบกับชาวฮั่นหลาย10 ล้านคนเพื่อป้องกันการถูกกลืนชาติและรักษาอำนาจบริหารพระองค์จึงแบ่งประชากรออกเป็น4 ชนชั้นอย่างเด็ดขาดชาวมองโกชนชั้นปกครองสูงสุดกุมอำนาจทางทหารและการบริหารชาวเซ่อหมู่ชนเผ่าดวงตาสีฟ้าหรือชาวต่างชาติเช่นมุสลิมเปอร์เซียอาหรับและยุโรปซึ่งถูกนำเข้ามาเป็นนักการเงินและที่ปรึกษามาโคโปโลก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ชาวฮั่นชาวจีนทางเหนือที่เคยอยู่ใต้ราชวงศ์จิน
ชาวใต้หรือนานเหรินชาวจีนทางใต้ที่เคยอยู่ใต้ราชวงศ์ซ่งใต้ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ถูกกดขี่หนักที่สุดจ่ายภาษีแพงที่สุดและถูกกีดกันไม่ให้รับราชการในตำแหน่งระดับสูงทั้งที่เป็นกลุ่มคนที่มีการศึกษาและความมั่งคั่งมากที่สุดความไม่เป็นธรรมนี้สร้างความคับแค้นใจอย่างลึกซึ้งในหมู่ชาวจีนนอกจากนี้ทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากกุบลายข่านล้วนแต่อ่อนแอทุจริตและหมกมุ่นอยู่กับการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักพวกเขาละทิ้งวิถีชีวิตนักรบอันสมถะของบรรพบุรุษหันมาเสพติดความหรูหราฟู่ฟ้าในพระราชวังเมื่อเงินในท้องพระคลังร่อยหรอจากการใช้จ่ายเกินตัวและทำสงครามที่ล้มเหลวราชสำนักหยวนจึงแก้ปัญหาโดยวิธีที่มักง่ายที่สุดนั่นคือการพิมพ์ธนบัตรกระดาษออกมาอย่างไม่มีจำกัดโดยไม่มีทองคำหรือเงินสำรองรองรับผลที่ตามมาคือภาวะเงินเฟ้อขั้นรุนแรงกระดาษเงินกระดาษทองของมองโกก็กลายเป็นเศษกระดาษไร้ค่าเศรษฐกิจพังพินาศราวกับว่าสวรรค์ต้องการซ้ำเติมในช่วงกลางศตวรรษที่ 14ภัยธรรมชาติได้กระหน่ำซัดแผ่นดินจีนภัยแล้งและพายุลูกเห็บทำลายพืชผลแม่น้ำฮวงโหหรือแม่น้ำเหลืองอันเกรี้ยวกราดได้พังทลายเขื่อนกั้นน้ำและเปลี่ยนทิศทางการไหลน้ำท่วมมโหฬารนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายล้านและทำให้คนอีกหลายล้านคนต้องเป็นผู้ประสบภัยไร้ที่อยู่อาศัยซ้ำร้ายโรคระบาดครั้งใหญ่ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกาฬโรคหรือ Black Death ที่จะแพร่กระจายไปตามเส้นทางสายไหมสู่ยุโรปได้กวาดล้างประชากรในพื้นที่เพาะปลูกไปอย่างมหาศาลตามคติความเชื่อของชาวจีนเมื่อเกิดภัยพิบัติข้าวยากหมากแพงและผู้ปกครองไร้คุณธรรมนั่นคือสัญญาณว่ากษัตริย์ได้สูญเสียอานัตแห่งสวรรค์ไปแล้วความโกรธแค้นปะทุขึ้นเป็นกบฏทั่วทุกหัวระแหงกลุ่มกบฏที่แข็งแกร่งที่สุดคือกบฏโพกผ้าแดงซึ่งนำโดยจูหยวนจางชายผู้มีภูมิหลังที่น่าทึ่งจากชาวนาที่ยากจนข้นแค้นพ่อแม่ตายเพราะความอดอยากต้องไปบวชเป็นพระในวัดเพื่อแลกกับข้าวกินและท้ายที่สุดได้เข้าร่วมกับกองกำลังกบฏและไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้นำทัพที่ปรีชาสามารถกองทัพของจูหยวนจางรวบรวมชาวบ้านที่หมดความอดทนตีโต้กองทัพหยวนที่อ่อนแอและไร้วินัยแตกพ่ายไปครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งในปีค.ศ. 1368กองทัพโพกผ้าแดงได้ย่าตราทัพเข้าประชิดนครต้าตู่หรือปักกิ่งตั้วหวนเตมูลหรือจักรพรรดิหุ่ยจงจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์หยวนทรงเห็นว่าสถานการณ์หมดหวังพระองค์ไม่ได้เลือกที่จะยืนหยัดต่อสู้จนตัวตายตามวิถีนักรบโบราณแต่กลับทรงนำเชื้อพระวงศ์ขุนนางมองโกลและกองทหารองครักษ์เก็บข้าวของและหลบหนีออกจากเมืองหลวงในยามวิกาลถอยร่นกลับไปยังทุ่งหญ้าสเต็ปอันเป็นบ้านเกิดปล่อยให้นครอันรุ่มโรจน์ของกุบไลคานตกเป็นของชาวฮั่นโดยแทบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อจากการปิดล้อมจูหยวนจางจึงได้สถาปนาราชวงศ์หมิงขับไล่ชาวมองโกลออกนอกด่านและฟื้นฟูแผ่นดินจีนให้กลับมาเป็นของชาวฮั่นอีกครั้งการกลับคืนสู่ทุ่งหญ้าของชาวมองโกลเป็นเรื่องที่ขมขื่นพวกเขาที่เคยคุ้นชินกับผ้าไหมอาหารเลิศรสและความสะดวกสบายในวังกลับต้องมานอนในเก่อหรือกระจมสวมเสื้อคลุมหนังสัตว์และเผชิญกับฤดูหนาวที่โหดร้ายอีกครั้งยุคนี้ถูกเรียกว่ายุคมองโกลเหนือแม้ราชวงศ์หมิงจะพยายามส่งกองทัพตามไปบดขยี้เพื่อถอนรากถอนโคนแต่ทหารม้ามองโกลเมื่อได้กลับมาอยู่ในสมรภูมิทุ่งหญ้าที่พวกเขาสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นเองก็ยังคงเป็นศัตรูที่ราชวงศ์หมิงไม่สามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดหมิงจึงต้องหันไปใช้วิธีสร้างกำแพงเมืองจีนให้สูงใหญ่และแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมกำแพงเมืองจีนที่เราเห็นในปัจจุบันส่วนใหญ่สร้างขึ้นในยุคราชวงศ์หมิงเพื่อกันมองโกลนี่เองทว่าเมื่อไร้ซึ่งศัตรูภายนอกให้ร่วมมือกันต่อสู้ชาวมองโกลก็หวนกลับคืนสู่วิถีเดิมนั่นคือการเข็นฆ่ากันเองทุ่งหญ้าถูกแบ่งแยกอีกครั้งเป็นฝ่ายมองโกตะวันออกสายเลือดเจงกิสข่านและมองโกตะวันตกเผ่าโออีรัตสงครามกลางเมืองปะทุขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนผู้นำหลายคนถูกลอบวางยาพิษหรือตายในสนามรบแสงสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้งในช่วงปลายศตวรรษที่ 15จากวีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่นามว่ามันดูไคคาตุนหรือราชินีผู้นี้ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับขุนพลที่มีอำนาจ
แต่กลับเลือกที่จะอภิเษกสมรสกับบาทูมงเคทารกน้อยวัย7 ขวบซึ่งเป็นสายเลือดเจงกิสข่านคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตรอดมันดูไคอุ้มกษัตริย์องค์น้อยไว้ในตะกร้าบนหลังม้านำทัพเข้าฟาดฟันกับเผ่าโออิรัตและกลุ่มกบฏด้วยตนเองจนกระทั่งสามารถรวบรวมทุ่งหญ้ามองโกเลียให้เป็นปึกแผ่นได้อีกครั้งบาทูมงเคเติบโตขึ้นเป็นดายันข่านผู้ปกครองที่รวบรวมมองโกได้สำเร็จเป็นครั้งสุดท้ายแต่ความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะมาถึงไม่ใช่ด้วยคมดาบแต่เป็นศรัทธาในช่วงปลายศตวรรษที่ 16อัลตันข่านผู้นำมองโกสายหนึ่งได้เชิญผู้นำศาสนาพุทธนิกายทิเบตมาพบอัลตันข่านได้มอบสมัญญานามดาไลลามัตมหาสมุทรแห่งปัญญาให้กับพระภิกษุรูปนั้นและประกาศให้พุทธศาสนาแบบทิเบตเป็นศาสนาประจำชาติของมองโกการรับเอาพุทธศาสนาเข้ามานี้ได้เปลี่ยนผ่านจิตวิญญาณของชนเผ่าเร่ร่อนไปอย่างสิ้นเชิงชายหนุ่มมองโกจำนวนมหาศาลบางยุคสูงถึง1 ใน 3ของผู้ชายทั้งหมดถูกส่งไปบวชเรียนในวัดที่สร้างขึ้นอย่างถาวรทั่วทุ่งหญ้าข้อห้ามเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกฎเกณฑ์เรื่องความเมตตาและการใช้ชีวิตในอารามได้ดึงเอาความกระหายเลือดและความดุร้ายของกองทัพม้าธนูที่เคยสั่นสะเทือนโลกให้มอดดับลงอย่างช้าๆในขณะที่ชาวมองโกกำลังหันหน้าเข้าพระธรรมภัยคุกคามใหม่กลัดกำลังก่อตัวขึ้นทางตะวันออกชนเผ่าหนีเจินหรือจัวชีนที่อาศัยอยู่ในป่าแถบแมนจูเรียได้รวบรวมกำลังและสถาปนาตนเองเป็นชาวแมนชูภายใต้การนำของนูฮาชีและหวงใต้จีแมนชูไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหารเข้าหักหามมองโกแต่พวกเขาใช้การทูตที่แยบยลการแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีคือส่งองค์หญิงแมนชูไปแต่งงานกับขุนนางมองโกและรับสตรีมองโกมาเป็นมเหสีตลอดจนการใช้ศาสนาพุทธเป็นเครื่องมือในการปกครองชาวมองโกทางตอนใต้ซึ่งอยู่ใกล้กำแพงเมืองจีนที่แตกแยกและอ่อนแอยอมสวามิภักดิ์ต่อชาวแมนชูในปีค.ศ. 1636ดินแดนส่วนนี้ถูกแมนชูเรียกว่ามองโกเลียในแมนชูนำกองทัพม้ามองโกเหล่านี้ไปเป็นทัพหน้าในการทะลวงกำแพงเมืองจีนและโค่นล้มราชวงศ์หมิงได้สำเร็จสถาปนาราชวงศ์ชิงปกครองแผ่นดินจีนส่วนชาวมองโกทางตอนเหนือหรือมองโกเลียนอกแม้จะพยายามรักษาความเป็นอิสระไว้แต่เมื่อต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากการรุกรานของเผ่าโอยรัตหรือซุนกาที่ทรงอำนาจขึ้นมาผู้นำมองโกเลียนอกจึงไม่มีทางเลือกอื่นในปีค.ศ. 1691ณการประชุมที่เมืองโดลอนนอบรรดาข่านแห่งมองโกเลียนอกได้คุกเข่าสาบานตนสวามิภักดิ์ต่อจักรพรรดิคังซีแห่งราชวงศ์ชิงธงหางม้า9 แฉกแห่งเจงกิสข่านที่เคยโบกสะบัดอย่างเสรีบัดนี้ได้ถูกลดทอนลงกลายเป็นเพียงมณฑลหนึ่งของจักรวรรดิต้าชิงชาวมองโกถูกผูกมัดด้วยกฎหมายของแมนชูถูกห้ามย้ายถิ่นฐานข้ามเขตแดนเพื่อป้องกันการรวมตัวกบฏและต้องเผชิญกับการแทรกซึมทางการค้าจากพ่อค้าชาวจีนที่เข้ามาขูดรีดดอกเบี้ยจนชาวทุ่งหญ้าต้องตกเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนี่คือจุดตกต่ำที่สุดและเป็นเวลายาวนานกว่า200 ปีที่ลูกหลานแห่งหมาป่าสีฟ้าต้องหลับไหลอยู่ภายใต้เงื้อมมือของพญาหน้ามังกรแมนชูกงล้อแห่งประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดหมุนแม้ชาวมองโกจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ชิงหรือแมนจูมายาวนานกว่า2 ศตวรรษแต่จิตวิญญาณแห่งทุ่งหญ้าไม่เคยมอดดับจนกระทั่งก้าวเข้าสู่ต้นศตวรรษที่ 20อาณาจักรมังกรที่เคยยิ่งใหญ่ก็ถึงคราวเสื่อมถอยในปีค.ศ. 1911การปฏิวัติซินไห่ได้ปะทุขึ้นนำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์ชิงและการสถาปนาสาธารณรัฐจีนสำหรับชาวมองโกทางตอนเหนือหรือมองโกเลียนอกนี่คือช่วงเวลาแห่งการทวงคืนอิสรภาพที่รอคอยมานานผู้นำและขุนนางมองโกประกาศจุดยืนที่เฉียบขาดว่าการสวามิภักดิ์ในอดีตคือการสาบานตนต่อจักรพรรดิแมนจูไม่ใช่ต่อชาวฮั่นเมื่อราชวงศ์แมนจูล่มสลายสัญญาการเป็นประเทศราชย่อมสิ้นสุดลงตามไปด้วยในเดือนธันวาคมค.ศ. 1911ชาวมองโกได้สถาปนาผู้นำทางจิตวิญญาณสูงสุดทางพุทธศาสนาขึ้นเป็นบอกข่านผู้ปกครองรัฐมองโกเลียที่เป็นเอกราชทว่าอิสรภาพบนแผ่นดินที่ถูกขนาบข้างด้วย2 มหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซียนั้นเปราะบางยิ่งกว่าใยแมงมุม
รัฐบาลสาธารณรัฐจีนไม่ยอมรับการประกาศเอกราชนี้ และถือว่ามองโกเลียยังคงเป็นมณฑลหนึ่งของจีนในปีค.ศ. 1919 เมื่อรัสเซียกำลังวุ่นวายอยู่กับปฏิวัติบอลเชวิกกองทัพจีนภายใต้การนำของขุนศึกสุยสู้เจิงได้ฉวยโอกาสยกทัพเข้ายึดครองกรุงอูลานบาตอร์ในตอนนั้นเรียกว่านิสเลวคูเรจับกุมบอกข่านและยกเลิกการปกครองตนเองของมองโกเลียทั้งหมดความเจ็บปวดจากการถูกยึดครองนำไปสู่เหตุการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุดหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์เมื่อขุนพลรัสเซียขาวนามว่าบารอนโรมันฟอนอุนแกนสเติร์นแบกหรือที่โลกขนานนามว่าบารอนบ้าหรือเดอะแมดบารอนได้นำกองกำลังทหารม้าที่เหลือซอดจากการพ่ายแพ้พวกคอมมิวนิสต์หนีเข้ามาในมองโกเลียบารอนผู้นี้มีความเชื่อฝังหัวว่าตนเองคือการกลับชาติมาเป็นเจงกิสข่านเขานำทัพเข้าขับไล่กองทัพจีนออกไปได้สำเร็จในปีค.ศ. 1921 และคืนบัลลังก์ให้บอกข่านแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ได้สถาปนาตนเองเป็นผู้เผด็จการที่ปกครองอูลานบาตอร์ด้วยความโหดเหี้ยมและบ้าคลั่งสังหารชาวยิวและผู้ต้องสงสัยว่าเป็นศัตรูทางการเมืองไปมากมายชาวมองโกตระหนักว่าพวกเขาหนีเสือปะจระเข้กลุ่มหนุ่มสาวนักปฏิวัติมองโกนำโดยดำดินสุขบาตาและคอลอกีอินชอยบางซานจึงได้ก่อตั้งพรรคประชาชนมองโกเลียขึ้นและควบม้าข้ามพรมแดนไปขอความช่วยเหลือจากกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ในเดือนกรกฎาคมค.ศ. 1921กองทัพผสมโซเวียตมองโกได้เคลื่อนทัพเข้าบดขยี้กองกำลังของบารอนบ้าจนราบคาบสุขบาตาประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการอีกครั้งแต่การพึ่งพาโซเวียตก็มีราคาที่ต้องจ่ายเมื่อบอกข่านสวรรคตในปีคริสตศักราช 1924 รัฐบาลมองโกภายใต้การชี้นำของมอสโกได้ยกเลิกระบอบกษัตริย์และประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลียหรือ Mongolian People's Republic ทำให้มองโกเลียกลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์แห่งที่2ของโลกถัดจากสหภาพโซเวียตเมืองหลวงถูกเปลี่ยนชื่อเป็นอูลานบาตอร์แปลว่าวีรบุรุษสีแดงเพื่อเป็นเกียรติต่อซุกบาตายุคคอมมิวนิสต์นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโขนแต่ก็เป็นยุคที่มืดมิดและนองเลือดที่สุดยุคหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ 1930 ภายใต้การปกครองของชอยบาวซานผู้ซึ่งได้รับฉายาว่าสตาลินแห่งมองโกเลียเขาได้นำนโยบายการกวาดล้างครั้งใหญ่หรือ The Great Purge ตามรอยลูกพี่ในมอสโกศาสนาพุทธที่ฝังรากลึกมาหลายร้อยปีถูกมองว่าเป็นสถาบันศักดินาที่ล้าหลังและสูบเลือดสูบเนื้อประชาชนวัดและอารามกว่า700แห่งทั่วประเทศถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลองพระภิกษุปัญญาชนและขุนนางเก่ากว่า 30,000 คนคิดเป็นเกือบ 5% ของประชากรทั้งประเทศในขณะนั้นถูกจับกุมทรมานกรรมและประหารชีวิตด้วยการยิงทิ้งที่หน้าผาหรือกลางทะเลทรายแม้แต่ความทรงจำของชนชาติก็ถูกบิดเบือนนามของเจงกิสข่านกลายเป็นคำต้องห้ามรัฐบาลคอมมิวนิสต์ประนามว่าเขาเป็นจอมเผด็จการศักดินาผู้กระหายเลือดที่ขูดรีดประชาชนและทำลายมิตรภาพระหว่างชนชั้นกรรมกรการเฉลิมฉลองหรือสร้างอนุสาวรีย์รำลึกถึงเจงกิสข่านถือเป็นความผิดร้ายแรงทางอาญามองโกเลียถูกตัดขาดจากประวัติศาสตร์ของตนเองและถูกบีบให้สวมกอดวัฒนธรรมโซเวียตแทนแม้กระทั่งตัวอักษรมองโกโบราณที่เขียนในแนวตั้งก็ถูกยกเลิกและบังคับให้ใช้ตัวอักษรซิริลิกแบบรัสเซียแทนในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มองโกเลียทำหน้าที่เป็นรัฐกันชนที่ภักดีต่อโซเวียตในปีคริสตศักราช 1939 กองทัพโซเวียตและมองโกได้ร่วมกันขับไล่การรุกรานของจักรวรรดิญี่ปุ่นในยุทธการที่เขาคินกอชัยชนะครั้งนี้ทำให้ญี่ปุ่นล้มเลิกแผนการบุกเหนือและหันไปโจมตีทางใต้จนนำไปสู่สงครามแปซิฟิกในที่สุดหลังสงครามโลกสิ้นสุดลงผลจากการประชุมที่เยาต้าทำให้จีนภายใต้เจียงไคเชกต้องยอมรับเอกราชของมองโกเลียนอกอย่างเป็นทางการเพื่อแลกกับที่โซเวียตจะไปช่วยรบกับญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคสงครามเย็นภายใต้การนำของ
ยุมจาจีน เซเดนบาวมองโกเลียได้รับเงินอุดหนุนมหาศาลจากโซเวียต มีการสร้างถนน โรงพยาบาล โรงเรียน และระบบชลประทาน วิถีชีวิตแบบเร่ร่อนเริ่มลดลง ประชาชนจำนวนมากอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองที่สร้างเป็นอพาร์ตเมนต์บล็อกคอนกรีตแบบโซเวียต อัตราการรู้หนังสือพุ่งสูงขึ้นเกือบ100%แต่ภายใต้ความเจริญทางวัตถุนี้ ประชาชนกลับปราศจากเสรีภาพในการแสดงออก ไม่มีการเลือกตั้งที่แท้จริง และเศรษฐกิจถูกผูกขาดโดยรัฐทั้งหมด จนกระทั่งในช่วงปลายทศวรรษ 1980 สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจากยุโรปตะวันออกได้พัดข้ามทวีปมาถึงทุ่งหญ้าสเต็ปนโยบายเปเรสตรอยคาและกลาสนอสการปฏิรูปและเปิดกว้างของมิคาอิล กอร์บาชอฟทำให้สหภาพโซเวียตเริ่มลดการสนับสนุนมองโกเลีย ในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บปลายปีคริสตศักราช 1989 กลุ่มหนุ่มสาวนักศึกษาและปัญญาชนนำโดยซันยาซูเรนกีน โซริกได้ออกมารวมตัวกันที่จัตุรัสสุขบาตากลางกรุงอูลานบาตอร์ท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ 30 องศาเซลเซียส พวกเขาร้องเพลง ชูป้ายประท้วง เรียกร้องประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน และระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยม การประท้วงขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ มีการอดอาหารประท้วงเพื่อกดดันรัฐบาล สิ่งที่น่าอัศจรรย์และงดงามที่สุดในประวัติศาสตร์ของชนชาติที่เคยคุ้นชินกับการแก้ปัญหาด้วยการหลั่งเลือดมานับพันปี คือการปฏิวัติประชาธิปไตยในปี 1990 ครั้งนี้จบลงโดยไม่มีการเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียวกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์มองโกเลียตระหนักดีว่าพวกเขาไม่ต้องการใช้กำลังปราบปรามประชาชนของตนเองในเดือนมีนาคมคริสตศักราช 1990 รัฐบาลคอมมิวนิสต์มองโกเลียได้ประกาศลาออกแบบยกชุดเปิดทางให้มีการเลือกตั้งแบบพหุพรรคเป็นครั้งแรกกระบวนการเปลี่ยนผ่านใช้เวลาปรึกษาหารือและร่างกฎหมายกัน2 ปีจนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1992 รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ถูกประกาศใช้เปลี่ยนชื่อประเทศจากสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลียเป็นมองโกเลียอย่างเรียบง่ายยกเลิกสัญลักษณ์รูปดาวแดงเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจไปสู่ทุนนิยมและที่สำคัญที่สุดคือการรับรองสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาและการแสดงออกพุทธศาสนาแบบทิเบตได้รับการฟื้นฟูวัดวาอารามที่เคยถูกทำลายถูกสร้างขึ้นใหม่พระภิกษุกลับมาสวดมนต์ได้เต็มเสียงและที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการปลดปล่อยวิญญาณของบรรพบุรุษนามของเจงกิสข่านได้รับการกอบกู้จากเงามืดของประวัติศาสตร์ที่ถูกยัดเยียดให้เขากลับมาในฐานะบิดาผู้ก่อตั้งชาติเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและเอกภาพของชาวมองโกอนุสาวรีย์ภาพวาดและชื่อของพระองค์ปรากฏอยู่ทุกขนทุกแห่งตั้งแต่ชื่อสนามบินไปจนถึงธนบัตรจากเด็กชายเตมูจินที่ถูกทอดทิ้งให้หิวโหยกลางทุ่งหญ้าผ่านมหาอาณาจักรที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกผ่านยุคทองของการครอบครองบัลลังก์มังกรในนามราชวงศ์หยวนร่วงหล่นสู่การเป็นคนชายขอบภายใต้การกดขี่ของแมนจูและผ่านค่ำคืนอันหนาวเหน็บของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์บัดนี้ในปีคริสตศักราช 1992 ประเทศมองโกเลียได้ยืนหยัดอย่างสง่างามในฐานะราชชาติอธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยท่ามกลางสายลมแห่งทุ่งหญ้าสเต็ปที่ยังคงพัดพายกลิ่นอายของอิสรภาพและเสียงเกือกม้าที่ยังคงกึกก้องอยู่ในสายเลือดของพวกเขาตลอดไป